할렐루야. 요즘 날씨가 많이 덥지요. ตอนนี้อากาศมันร้อนมากครับ 요즘 선풍기와 에어컨이 있는 시원한 곳이 참 좋습니다. ตอนนี้คือเราได้อยู่ในที่ที่มีความเย็นนะครับมันเป็นที่ที่ดีมากครับ 엄마가 한국 분인 우리 다문화 자녀 한 명이 햇볕이 쨍쨍 낮에 햇볕이 쨍쨍 내려지는 그 길을 걷다가 이렇게 생각했다고 합니다. เหมือนดิฉันได้คิดถึงเหมือนคนแม่นะครับมีครอบครัวที่เดินในแดดมันแรงมากนะครับ 선생님 날씨가 너무 더워요. เขาก็บอกไปคุณครูว่าคุณครูทำไมอากาศวันนี้มันร้อนมากเลย 길을 가는데 제가 삼겹살이 된 것 같아요. แล้วก็มันมองไปตัวเราเนี่ยมันเหมือนหมูย่างเลยครับ 불을 켜고 불판에 고기를 얹으면 직 소리가 납니다. ถ้าเราดูในหมูย่างนะครับมันเหมือนเราย่างคำโบนที่ย่างนะครับมันจะมีเสียงชิชิขึ้นมานะครับ 뭐 이렇게 뒤집으면서 고기 맛있게 먹지요. 참 맛있습니다. เมื่อได้ยินเสียงมาอย่างนี้เราก็ไม่ความมากคือเรากินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ 요새 햇볕이 많이 내려쬐는 길을 걷다 보면 내가 불판 위에 구워지고 있는 느낌이 듭니다. เพราะว่าในช่วงอากาศร้อนอย่างนี้นะครับเมื่อเราเดินในถนนนะครับมันมองมาตัวเองก็เหมือนเนื้อย่างเนื้อหมูชิ้นหนึ่งเลยครับ 7월의 마지막 주부터 7월과 8월을 우리 한국에서는 휴가철이라고 부릅니다. ก็ในประเทศเกาหลีนะครับในเดือน7ในอาทิตย์สุดท้ายนะครับเราก็ไปถึงประมาณครึ่งในเดือน8นะครับเราเรียกว่าเป็นฤดูร้อนเลยนะครับ 어떤 사람은 일주일 정도, 어떤 사람은 길게 한 달 정도 여행을 가기도 합니다. แล้วก็มีบางคนนะครับได้พักประมาณ1อาทิตย์แล้วก็บางคนนะครับได้พักประมาณ1เดือนเพื่อการเดินเที่ยวนะครับ 고향을 가기도 하고 산이나 바다, 계곡이나 물을 찾아서 가기도 합니다. บางคนก็ไปเที่ยวบางเกิดของตัวเองบางคนก็ไปทะเลบางคนก็ไปที่มีแม่น้ำนะครับ 뭐 한국의 강원도 아니면 부산 같은 바다를 가기도 하고요. 제주도 같은 여행지를 찾아가기도 하죠. ก็อยู่ในเกาหลีนะครับเราสามารถไปกางมอนโดหรือก็ไปเที่ยวทะเลที่ปูซานหรือว่าก็ไปเกาะเชจูด้วยนะครับ 어떤 사람들은 태국, 베트남, 싱가포르 아니면 일본이나 유럽 외국으로 여행 가기도 합니다. แล้วมีคนเกาหลีบางคนนะครับเขาก็ไปเที่ยวข้างนอกนะครับเช่นไปประเทศไทยประเทศเวียดนามหรือว่าไปประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับ 휴가 때 이렇게 여행을 가는 사람도 있고 또 집에서 쉬는 사람도 있지요. ในช่วงที่พักร้อนนะครับบางคนก็ไปเที่ยวนอกประเทศไปเที่ยวที่อื่นบางคนก็พักอยู่ที่บ้านก็มีนะครับ 여행을 생각하면 여행을 출발하기 전과 여행을 출발해서 여행지에서의 일들이 있습니다. เมื่อเราคิดถึงคำว่าเดินทางเที่ยวนะครับคือเรานับจากก่อนที่มันมีจุดที่เราเดินออกไปแล้วก็มีจุดที่เราไปถึงด้วยนะครับ 여행을 시작해서 다시 집으로 돌아올 때까지의 이 시간을 여행 과정이라고 말할 수 있습니다. ก่อนในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวออกไปแล้วไปถึงจุดที่เราก็กลับมาบ้านของเรานะครับเราเรียกว่าช่วงเวลาในการเดินทางในการเที่ยวของเรา 여행의 과정을 줄여서 여정이라고 말합니다. ก็ในการเดินทางนะครับภาษาเกาหลีเรียกว่าย่อจองหมายความว่าคือการเดินทางนะครับ 따라서 말해 볼까요? 여행의 과정. ให้เราพูดตามนะครับการเดินทางในการเดินเที่ยว 줄여서 여정이라고 말합니다. พูดสั้นๆนะครับการเดินทางนะครับ 우리가 태어나고 자라고 죽는 이 과정도 여정이라고 표현하는 사람들이 있습니다. ก็ไม่ความมาเปรียบเสมอเมื่อเราเกิดนะครับแล้วก็เติบโตแล้วก็ถึงเราตายนะครับก็เปรียบเสมอการเดินทางเช่นเดียวกันนะครับ 여행을 시작해서 다시 집으로 돌아올 때까지가 여행의 과정이면 태어나고 자라고 죽는 과정은 인생의 여정이라고 합니다. เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามองในการที่เราเดินทางจากที่เราไปเราไปถึงจุดเป้าหมายของเรา
แล้วก็กลับมานะครับเปรียบเสมอในชีวิตของเราเมื่อเกิดเราก็ไปถึงความตายนะครับมันเปรียบเสมอการเดินทางเลยนะครับ 우리 한나, 카리스, 에덴 한번 생각해 볼까요? ถ้าเราลองคิดนะครับมีเด็กคือมีฮันนาแล้วก็มีคาลิซือแล้วก็มีเอเดนด้วยนะครับ 엄마 뱃속에서 응애 하고 태어납니다. คือเขานะครับอยู่ในท้องของแม่แล้วก็ได้เกิดมาแล้วก็ร้องด้วยนะครับ 조금씩 기어다니죠. แล้วก็เริ่มคันไปคนละนิดคนละหน่อยนะครับ 이제 일어섭니다. 일어서서 조금씩 걸어요. แล้วก็มันจะมีช่วงที่เขาเริ่มลุกขึ้นแล้วก็เดินได้ด้วย 더 잘하면 아주 잘 뛰겠죠. แล้วก็มีช่วงที่เขาสามารถวิ่งได้ด้วย 그리고 이제 조금 더 나이 들면 유치원에도 가고 학교에도 갑니다. แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็จะมีถึงรุ่นที่เขาสามารถเข้าโรงเรียนได้ด้วยนะครับ 많이 배우고 이제 어른이 되면 배운 것을 일하는 데 사용하죠. แล้วก็มีช่วงที่เขาเรียนแล้วก็เรียนจบแล้วก็มีช่วงที่เขาต้องทำงานด้วย 어른이 되면 일도 열심히 하지만 이제 사랑하는 사람을 만나서 다시 결혼을 합니다. เมื่อถึงช่วงที่เขาโตแล้วก็ช่วงที่เขาทำงานได้นะครับเขาก็จะอาจพบกับคนที่เขารักกันแล้วก็แต่งงานด้วย 결혼해서 또 아이를 낳으면 아이가 자라고 성장하는 것을 돕는 역할을 합니다. แล้วก็เมื่อแต่งงานเสร็จแล้วนะครับเขาก็มีลูกแล้วก็ดูแลลูกของเขาให้เติบโตได้โดยมันมีช่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับ 아이가 또 결혼해서 자녀를 낳는 걸 보면 아주 많이 나이가 들었겠죠. แล้วก็ในฐานะเป็นพ่อแม่นะครับก็มองลูกของเราแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวเติบโตได้ดีนะครับเราก็เป็นความสุขนะครับ 그러면 이제 내가 살던 모든 것들을 내려놓고 떠나야 하는 때가 옵니다. มันมีชีวิตของเรานะครับมีช่วงที่หนึ่งมีช่วงหนึ่งนะครับคือเราต้องวางงานทุกอย่างแล้วก็ออกไป 우린 그것을 죽음이라고 말합니다. คือเราเรียกคำนั้นว่าคือความตายนะครับ 태어나고 자라고 죽는 것. คือหมายความว่าคือเมื่อเราเกิดมาแล้วก็เติบโตแล้วก็ตายนะครับ 이 세 가지를 인생의 여정이라고 말합니다. นี่เราเรียกว่าคือการเดินทางในชีวิต 인생을 여행과 비슷하게 말하는 건 아주 성경적입니다. คือในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับได้บอกว่าคือการเดินทางในชีวิตกับการเดินทางในการเที่ยวของเรานะครับคือคล้ายๆกันนะครับ 여행을 떠나기 전에 집에서 출발해서 여행을 가게 되죠. คือการเดินทางหมายความว่าคือเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็ออกจากบ้านนะครับ 여행이 아무리 길어도 다시 집으로 돌아옵니다. ไม่ว่าเราไปเดินออกไปจากบ้านเพื่อเที่ยวนานแค่ไหนนะครับมันมีเวลาที่เราต้องกลับมาบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ 집이 있습니다. หมายความว่าคือเรามีบ้านนะครับ 여행을 떠났다가 다시 돌아올 수 있는 집이 있습니다. คือเราเมื่อไม่ว่าเราออกไปที่ไหนก็ตามนะครับคือเราต้องกลับมาบ้านของตัวเองเหมือนเดิม 우리가 태어나고 자라고 죽고 나면 우리는 다시 태어나기 전에 있었던 집으로 돌아갑니다. คือเมื่อเราเกิดเติบโตแล้วก็ตายคือเราเมื่อเราตายแล้วเราก็ต้องตายกลับไปที่บ้านที่เราก่อนที่เรามาในโลกใบนี้นะครับ 어떤 사람은 30 이전에 집으로 돌아갈 수 있습니다. บางคนนะครับก็ได้อายุแค่ไม่ถึง30เขาก็กลับบ้าน 50, 100살이 되어서 집으로 돌아갈 수도 있습니다. แล้วบางคนก็อายุ50 100นะครับเขาก็กลับบ้าน 그런데 우리 모두는 누구라도 여행이 끝나면 이 인생의 여행이 끝나면 집으로 돌아갑니다. ไม่ความหมายว่าชีวิตของเราทุกคนไม่ยกเว้นนะครับมันมีเวลาที่เราเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องกลับบ้านเกิดของเรานะครับ 그래서 인생의 여정, 인생을 여행으로 보는 것은 아주 성경적입니다. คือพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับได้บอกอย่างชัดเจนในมันมีเวลาในการเที่ยวก็เช่นด้วยกันมีเวลาในการเดินทางในชีวิตของเราเช่นด้วยกันนะครับ 우리가 오늘 지금 살고 있는 이 삶은 우리의 여행의 과정 중에 한 장면입니다. ตอนนี้คือชีวิตในการที่เรากำลังแต่ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้นะครับเป็นช่วงในการเดินทางหรือว่าเดินเที่ยวในชีวิตของเราเอง 우리는 원래 우리의 고향이 있었고
그 고향에서 여행하는 지금을 살고 있고 그리고 이 여행이 끝나면 다시 고향으로 돌아갑니다. หมายความว่าคือเรามีบ้านเกิดของเรานะครับตอนที่เรามาในโลกใบนี้นะครับแล้วถ้าเราได้บ้านเกิดในที่นี้เราก็ใช้ชีวิตในการเดินทางของเราจบเรียบร้อยเราก็ต้องกลับไปที่นั่นเหมือนเดิม 잊지 마세요. 우리는 지금 여행을 하는 중이고 다시 집으로 돌아갈 거예요. อยากลืมนะครับคือชีวิตที่เราอยู่ในโลกใบนี้นะครับคือเปรียบเสมอการเดินทางนะครับเราต้องกลับไปบ้านเกิดของตัวเองเหมือนเดิม 우리 이 말 잘 알고 있습니다. 나는 영이고 혼을 가지고 있고 몸 안에 살고 있습니다. เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าใจคำนี้อย่างชัดเจนนะครับคือเราเป็นวิญญาณมีจิตใจและอาศัยในร่างกาย 따라서 같이 말해볼까요? 나는 영이고 혼을 가지고 있고 몸 안에 살고 있습니다. ให้เราพูดตามนะครับข้าพเจ้าเป็นวิญญาณมีจิตใจอาศัยในร่างกาย 진짜 우리는 영이에요. ความจริงนะครับเราเป็นวิญญาณเอง 거듭난 우리가 진짜입니다. เมื่อเราได้บ้างเกิดใหม่นะครับเราได้เข้าไปในชีวิตจริงของเรา 예수님을 알지 못하는 사람은 거듭나지 않은 사람이에요. หมายความว่าคือคนที่ไม่ได้รู้จักพระสิเจ้านะครับเขาไม่สามารถบังเกิดไปหาชีวิตของตัวเองแท้จริงได้ 예수님을 알지 못하는 사람은 영이 아니고 영으로 살지 않기 때문에 진짜를 아직 모릅니다. คนที่ไม่ได้รู้จักพระสิเจ้านะครับเขาไม่ได้กลับไปหาชีวิตที่เป็นวิญญาณเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในไฟวิญญาณได้ 진짜 우리는 영입니다. หมายความว่าคือชีวิตของเราอย่างแท้จริงนั้นคือเป็นวิญญาณนะครับ 인생의 여행을 그래서 다른 말로 영적 여행이라고 말할 수 있습니다. คือหมายความว่าคือการเดินทางในวิญญาณของเราการเดินทางในชีวิตของเรานะครับอาจพูดอีกคำหนึ่งว่าคือการเดินทางไฟวิญญาณ 응애하고 태어나는 아가가 태어나서 자라고 죽을 때까지의 인생의 여정을 영적 여행에서도 알 수 있습니다. เราสามารถเข้าใจได้ว่าคือตั้งแต่เราเกิดเราร้องไห้เราก็เติบโตแล้วก็ถึงความตายของเรานะครับนั่นเราเรียกว่าคือการเดินทางในไฟวิญญาณของเรา 사람이 거듭나면 영적으로 다시 태어나는 겁니다. คือในเวลาที่เราได้รับได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้านะครับคือเราได้บังเกิดไฟวิญญาณใหม่ของเรา 다시 태어난 사람이 말씀을 듣습니다. 말씀을 자꾸 고백하면서 하나님과 좋은 관계를 가지면 성장하고 자라갑니다. ใครก็ตามนะครับได้บังเกิดใหม่แล้วก็ได้ฟังพระคำของพระเจ้าแล้วก็สารภาพตามพระคำของพระองค์ทุกเวลานะครับเขาก็จะมีความเข้าใจและมีความสัมพันธ์ดีกับพระเจ้าแล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ 그리고 이 세상을 예수 그리스도의 모습을 따라서 살다가 이제 고향으로 돌아가게 되는 거죠. หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ชีวิตตามแบบของพระคริสต์เจ้านะครับแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีเวลาที่เราจบปุ๊บนะครับเราก็กลับไปบ้านเกิดที่แท้จริงของเรา 예수님 영접하고 거듭난 예수님의 사람들이 예수님과 같이 말씀을 듣고 말씀대로 살면서 예수님과 같이 성장하다가 이제 예수님과 영원히 사는 천국 하늘나라 우리의 고향으로 가는 것입니다. ไม่ความหมายว่าคือเมื่อเราได้บังเกิดใหม่กับพระคริสต์เจ้านะครับเราก็ฟังพระคำเราได้รับพระคำที่พระองค์ได้รับมาเช่นกันแล้วก็เติบโตกับพระองค์ไปแล้วก็เมื่อเราได้จบในโลกนี้นะครับเราก็กลับไปที่พระคริสต์เจ้ากำลังจัดเตรียมให้เรานั้นเราเรียกว่าสวรรคสถานนะครับ 영적 여행을 하고 있는 우리가 이 세상에서 정말 중요한 두 가지가 있습니다. เมื่อเราเดินทางในไฟวิญญาณในโลกใบนี้นะครับมันมีสองเรื่องที่สำคัญนะครับ 이 세상에만 존재하고 있는 두 가지입니다. คือการใช้ชีวิตของเรานะครับที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับคือมีแค่สองเรื่องเองที่สำคัญนั่นคือ 하나님이 만드신 두 가지입니다. คือพระองค์นะครับได้สร้างสองเรื่องที่สำคัญนั้นคือ 첫째는 가정입니다. อันดับแรกนะครับคือครอบครัว 두 번째는 교회입니다. แล้วอันดับสองนะครับคือเป็นคริสตจักรนะครับ 이 세상을 살아가는 모든 순간 우리는 가정에 속해서 살아갑니다.
เมื่อเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับคือเราสามารถมีครอบครัวได้ 거듭난 우리는 하나님의 가족입니다. เมื่อเราได้บังเกิดนะครับได้บังเกิดใหม่คือเรากลายเป็นครอบครัวของพระเจ้า 예수 그리스도의 교회입니다. คือเรากลายเป็นคริสตจักรในครอบครัวของพระเยซูคริสต์เจ้า 한번 따라서 말해볼까요? 나는 하나님의 가족입니다. ให้เราพูดตามนะครับข้าพเจ้าเป็นครอบครัวของพระเจ้า 나는 예수님의 교회입니다. ข้าพเจ้าเป็นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 하나님의 가정과 예수님의 교회는 둘 다 공통점이 있습니다. คือจุดรวมเดียวกันนะครับในคำว่าครอบครัวแล้วก็คริสตจักรในพระเยซูเจ้านะครับ 첫째는 하나님이 직접 만드셨습니다. คืออันดับแรกนะครับคือเราต้องพบกับพระเจ้าก่อนนะครับ 두 번째는 사람들이 함께합니다. คืออันดับสองคือเราใช้ชีวิตกับคนทั่วไปนะครับ 나 혼자서도 가정일 수 있죠. คือ 저 혼자서도 교회일 수 있습니다. ไม่ความหมายว่าคือเราคนเดียวเราก็สามารถเป็นคริสตจักรของพระเจ้าได้เราก็สามารถใช้โดยไม่ติดต่อกับคนข้างนอกได้คือเราสามารถเป็นคริสตจักรได้ 그런데 혼자서 가정, 혼자서 하는 교회는 풍성하지 않습니다. แต่ว่าคริสตจักรหรือว่าครอบครัวที่ไม่มีการเชื่อมต่อกับคนอื่นนะครับคือมันไม่สมบูรณ์แบบนะครับ 원래 하나님이 원했던 가정과 교회는 아주 풍성한 교회이고 풍성한 가정입니다. ความจริงที่พระเจ้านะครับได้วางแผนสำหรับครอบครัวหรือว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นคือสมบูรณ์แบบมาก 그래서 우리 이렇게 여러 사람이 함께하는 가정과 교회는 아주 풍성하고 멋집니다. คือไม่ความหมายว่าคือเราในครอบครัวแต่ละครอบครัวมาร่วมกันแล้วว่าคนที่อยู่ที่อื่นมาร่วมกัน แล้วก็อยู่ในคริสตจักรเดียวกันนั้นคือเป็นคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบนะครับ 창세기 말씀에 하나님이 남자를 창조하고 보았는데 남자가 혼자 너무 외로워 보이고 좋지 않아 보입니다. เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์ปฐมกาลนะครับเราเห็นว่าเมื่อพระองค์ได้สร้างผู้ชายขึ้นมานะครับพระองค์ก็เห็นว่าผู้ชายอยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกเหงาด้วย 그래서 하나님이 남자에게 아내, 여자를 같이 만들어서 한 가정을 이루게 하셨습니다. หลังจากนั้นนะครับพระองค์ก็ได้สร้างผู้หญิงหมายความว่าคือสร้างผู้หญิงให้เป็นภรรยาของผู้ชายคนนั้นแล้วให้เขาเป็นครอบครัวอันหนึ่งอันเดียวกัน 아내는 남편과 남편은 아내와 함께 있는 것이 더 멋지고 아름답습니다. คือเหมือนครอบครัวคือสามีกับภรรยานะครับอยู่ด้วยกันกลายเป็นครอบครัวในพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะครับ 남편과 아내가 같이 있는 것뿐만 아니라 예수님 안에서 같이 있다면 이 가정은 교회입니다. คือในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันนะครับถ้าเขามีพระคริสต์เจ้าอยู่ในกับไม่ความว่าคือทางสามีและภรรยานะครับรู้จักพระคริสต์เจ้าแล้วให้มาอยู่ในครอบครัวของเขานะครับครอบครัวนั้นนะครับจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ 남편과 아내가 예수님 안에 있을 뿐만 아니라 예수님처럼 서로 사랑하고 예수님처럼 서로 사랑을 나눠줄 수 있다면 정말 멋진 가정이자 교회입니다. แล้วสิ่งที่สวยงามมากกว่านั้นนะครับคือทั้งสามีและภรรยานะครับเขารักซึ่งกันและกันเหมือนพระเจ้าหลักคริสตจักรนะครับอันนั้นเป็นมันยิ่งสวยงามเลยนะครับ 서로 사랑하는 남편과 아내가 예수님처럼 사랑하는 그런 가정을 생각해 보세요. ให้เราคิดถึงเหมือนเรารักกันสิกันสามีกับภรรยารักกันและกันนะครับคือเปรียบเสมอที่โปร่งหลักคริสตจักรนะครับ 어떠세요? แล้วเราเห็นว่าอย่างไรนะครับ 생각만 해도 너무 좋지요. แค่คิดนะครับเมื่อเรารักกันและกันนะครับคือมีความสุขเลยนะครับ 하나님이 생각하는 가정, 하나님이 생각하는 교회는 바로 이런 가정과 교회입니다. เพราะฉะนั้นนะครับในครอบครัวที่รักกันและกันแล้วอยู่ในพระคริสต์เจ้านะครับเราเรียกว่าคริสตจักรครอบครัวเลยนะครับ 우리가 생각만 해도 좋은 이런 가정과 교회는 진짜 그런 가정과 교회에서 살고 있다면 정말 최고로 아름답습니다.
เมื่อเราใช้ชีวิตในการที่รักกันและกันแล้วก็ให้พระเจ้านะครับอยู่กลางในชีวิตของเรานะครับนั่นคือครอบครัวของเรานะครับเป็นสิ่งที่สวยงามมาก 우리가 서로 살면서 사랑하고 서로 사랑하는 관계를 가질 때 이때 최고로 아름다운 가정과 교회가 나타나는 것입니다. คือการที่เรารักซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับก็จะทำให้เรามองเห็นว่านี่เป็นครอบครัวในพระเจ้าอย่างแท้จริงได้ 하나님을 사랑하는 우리가 모였습니다. เพราะฉะนั้นเราเมื่อเรากำลังจะประชุมในครอบครัวที่เอามารวมตัวกันในครอบครัวที่อยู่ในความรักของพระเจ้านะครับ 얼굴만 봐도 너무 좋습니다. แค่เราดูหนาซึ่งกันและกันก็มีความสุขนะครับ 기쁨이 넘쳐납니다. แล้วก็ชื่นชมยินดีเลย 이런 교회에 이런 기쁨 속에 하나님의 생명이 나타나는 겁니다. คือการที่เรามีความสุขการที่เราชื่นชมยินดีนะครับนี่คือเป็นผลที่มาจากพระเจ้าที่อยู่ภายในเราเอง 우리가 서로 사랑할 때 우리가 예수님의 제자인 줄 알 거라고 말했습니다. เมื่อเรารักกันและกันนะครับแน่นอนคนข้างนอกนะครับเขาสามารถมองเห็นว่าเราเป็นสาวกของพระเจ้านะครับ 우리 옆 사람 서로 사랑하고 반갑지요. 만나면 반갑고 서로 사랑하지요. เราสามารถรักคนที่อยู่รอบข้างเราแล้วก็ชื่นชมยินดีได้ด้วยนะครับ 이렇게 서로 사랑하는 우리가 만났을 때 예수님의 놀랍고 탁월한 역사가 일어나는 겁니다. เมื่อเรารักกันสิกันนะครับนี่เป็นงานหรือว่าเป็นงานที่ของพระคริสต์ที่อยู่ในชีวิตของเรา 예수님을 몰랐던 사람이 예수님을 알게 됩니다. 예수님을 몰랐던 사람이 예수님을 알게 됩니다. ถ้าเรารักกันสิกันและกันนะครับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับเขาก็สามารถรู้จักพระเจ้าผ่านทางเราได้ 사망에서 생명으로 옮기는 건 기적입니다. แล้วการที่เราดึงชีวิตที่พวกเขาที่อยู่ในความตายนะครับเข้ามาในโลกที่มีชีวิตนะครับนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก 그리고 아프고 병 때문에 힘들었던 사람들이 치유를 얻습니다. แล้วคนที่อยู่ในความเจ็บป่วยโดยโรคไข้ต่างๆนะครับเมื่อเขาได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับเขาก็ได้รับการรักษา 사랑하는 우리가 모였을 때 이 일이 가능해집니다. เมื่อเราอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อเขาเห็นกันอยู่ด้วยกันของพวกเรานะครับเรื่องทั้งหมดนั้นก็เกิดขึ้นนะครับ 우리가 서로 더 사랑하면 할수록 예수님이 더 우리 눈에 가까이 보입니다. เมื่อเราที่เป็นผู้เชื่อนะครับรักกันและกันนะครับนั่นคือทำให้เขายิ่งเห็นพระเจ้าชัดมากขึ้นนะครับ 멀리 있는 예수님이 가까이 있으면 너무 좋겠지요. เหมือนที่พระเจ้าคนที่ไม่เชื่อเขาจะคิดว่ามันอยู่ไกลมาก แต่ว่าเมื่อเขาเห็นเราแล้วก็เขาเริ่มเห็นว่าพระเจ้าที่จริงมันอยู่ไกลๆเขาเอง 우리가 서로 사랑할 때 내 안에 있는 예수님이 밖으로 보입니다. เพราะฉะนั้นการที่เรารักกันและกันนะครับคือเรากำลังแต่แสดงพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราให้ออกให้คนข้างนอกมองเห็นนะครับ 나와 만나고 있는 이 사람 안에 예수님이 보입니다. เพราะฉะนั้นนะครับคนที่พบกับเราได้นะครับเขาสามารถมองเห็นพระเจ้าได้เลย 내 안에 예수님이 나타내 보이고 또 내가 만나는 이 사람 안에 예수님이 내 눈에 보이는 거 너무 아름답지 않습니까? ก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากนะครับเพราะว่าเขาสามารถเห็นพระเจ้าผ่านทางเราแล้วเขาก็สามารถชื่นชมยินดีกับเราได้นะครับ 이런 우리 한 사람 한 사람이 이렇게 만났을 때 우리 안에 교회가 탄생하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราแต่ละคนนะครับมารวมตัวกันเจอกันนะครับนั่นคือคริสตจักรที่อยู่ภายในของเรานะครับก็ได้บังเกิดขึ้น 교회는 그리스도의 몸입니다. เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าคริสตจักรนะครับเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์นะครับ 우리의 모임의 머리는 중심은 예수님입니다. เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานะครับเป็นร่างกายที่เป็นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์อย่างสำคัญมากนะครับ 우리가 서로 사랑하는 관계가 됐을 때 우리는 하나님의 가족이라고 부르지요. เมื่อเรารักกันสิกันนะครับเราเรียกว่าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้า 하나님은 우리 아버지이십니다.
เพราะฉะนั้นนะครับเรามีพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเรานะครับ 그리고 우리 예수님은 우리의 큰 형님이 되십니다. แล้วพระเจ้านะครับเป็น 형님, 피. มันเป็นพี่ชาย เป็นผู้ชายเป็นพี่ชายของเรานะครับ 맞습니다. 네. 그리고 하나님이 아버지이시고 우리가 자녀이기 때문에 우리는 하나님의 가족이 맞습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรามองมันมีรูปภาพมีเราและมีพี่ชายแล้วก็มีพระเจ้าที่เป็นพ่อของเรานะครับนี่เราเรียกว่าเป็นครอบครัวเลย 하나님이 우리의 아버지이시고 또 예수님이 우리의 머리이시니까 우리는 교회가 맞습니다. เมื่อเรามีพระเจ้าที่เป็นพ่อแล้วก็มีพระเจ้าที่เป็นหัวของเรานะครับแน่นอนนะครับเราเองคือเป็นครอบครัวของพระเจ้า 한번 따라서 말해볼까요? 하나님은 우리를 하나님의 가족으로 부르셨습니다. ให้เราพูดตามนะครับพระเจ้าเรียกว่าเราเป็นครอบครัวของพระองค์ 하나님은 우리를 예수님의 교회로 부르셨습니다. พระองค์ให้เราพูดตามนะครับพระองค์เรียกว่าเราเป็นคริสตจักรของพระองค์ 아멘. 하나님의 가정과 예수님의 교회의 중심엔 하나님 그리고 예수님이 있습니다. คือในครอบครัวของเราในครอบครัวของพระเจ้ากับคริสตจักรของพระเจ้านะครับในที่นั้นนะครับคือมีพระเจ้าด้วยกันนะครับ 우리가 서로 사랑하면서 만나는 것이 너무 즐겁고 좋은데 예수님이 빠져 있다면 그건 하나님의 가족이나 예수님의 교회가 아닙니다. เมื่อในที่รวมตัวของเรานะครับเราในที่รวมตัวของเรานะครับเราสามารถชื่นชมยินดีได้ แต่ว่าถ้าในที่นั้นนะครับไม่มีพระเจ้านะครับนั้นไม่ใช่เป็นครอบครัวของพระเจ้า 우리의 사랑에는 예수님의 사랑으로 사랑하는 그 사랑이 있습니다. ไม่ความว่าคือความรักของเรานะครับที่เราแสดงออกมานั้นคือเป็นความรักของพระเจ้า 우리가 만나서 밥을 먹어도 즐거운 놀이를 해도 우리는 예수님을 사랑해서 그 일들을 합니다. คือไม่ความว่าคือการที่เราเจอการกินข้าวด้วยกันเล่นด้วยกันนะครับคือเราเล่นด้วยความรักของพระเจ้า 그래서 우리의 가정과 우리의 교회는 예수님이 중심이 된 예수님의 교회가 맞습니다. เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าเป็นผู้ที่สำคัญมากในครอบครัวของเราและในคริสตจักรของเรา 예수님의 교회와 하나님의 가정으로 우리는 어떤 모습이면 더 좋을까요? เราคิดว่ารูปแบบยังไงที่ดีในที่เรามองว่าครอบครัวของพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้า 우리 오늘 제목이 아버지의 사랑 가운데 사는 법이라고 적었습니다. ในหัวข้อของเราสำหรับวันนี้นะครับคือวิธีการดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้า 우리 첫 번째 말씀 로마서 말씀 한번 읽어볼까요? ให้เราอ่านพระคัมภีร์โรมนะครับด้วยกันนะครับ 네. 여긴 한국어이고 이제 태국어로 나올 건데 제가 먼저 한국어로 읽겠습니다. 새 번역본의 한국어이고 로마서 12장 10절 말씀입니다. 형제의 사랑으로 서로 다정하게 대하며 존경하기를 서로 먼저 하십시오. โอเค 태국어가 ให้เปิดภาษาไทยมานะครับ เราอ่านด้วยกันนะครับ3 4 아멘. 가족이면서 교회인 우리가 서로 만나면 참 좋다고 계속 여러분에게 말씀드렸는데요. ก็กำลังแต่บอกพี่น้องว่าเมื่อเราเจอกันในครอบครัวของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 너무 보고 싶었던 친구를 직접 만났습니다. เรามีเพื่อนที่เราอยากเจอกันมาก 사랑하는 애인, 남자친구, 여자친구를 만났습니다. แล้วก็มีการเจอกันระหว่างคนที่รักกันด้วย 남편과 아내가 오랜만에 떨어져 있다가 오랜만에 만났습니다. แล้วก็มีการเจอกันแบบคู่สามีภรรยาที่อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานก็มีนะครับ 정말 보고 싶었던 가족들을 오랜만에 만났습니다. แล้วก็มีการเจอกันแบบครอบครัวที่เราไม่ได้เจอกันญาติพี่น้องที่เราไม่ได้เจอกันมานานก็มีนะครับ 가장 먼저 뭘 할까요? แล้วพี่น้องคิดว่าการเจอกันระหว่างพวกเขานะครับสิ่งอันดับแรกที่สำคัญคืออะไรครับ
오랜만에 만난 너무 반가운 사람을 대할 때 우리는 활짝 웃습니다. คือเมื่อเราไม่ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอมานานนะครับ เมื่อเราเจอกันนะครับ เราก็จะยิ้มซึ่งกันและกันเลย 너무 좋은 걸 감출 수가 없습니다. 너무 좋아서 활짝 웃습니다. เพราะว่าเราชื่นชมยินดีเกินนะครับในตัวของเราเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราแสดงออกมานั้นคือการยิ้มออกมานะครับ 정말 너무 반가우면 어떻게 하지요? 안고 뛰기도 하지요. แล้วก็เมื่อเราอยากแสดงมากกว่านั้นก็กอดกันแล้วก็กอดแล้วก็ยิ้มกันนะครับ 사랑하는 마음은 감출 수가 없습니다. ความรักนะครับไม่สามารถเก็บไว้ได้ 만나서 너무 좋고 반가운 건 감출 수가 없습니다. เพราะฉะนั้นนะครับคือเราไม่สามารถเมื่อเราเจอคนที่เราอยากเจอนะครับ เราไม่สามารถซ่อนความรักได้เลยนะครับ 반대도 있죠. 싫어하는 마음도 감추기가 참 힘듭니다. ก็กลับดานนะครับก็เมื่อคนที่เราไม่อยากเจอคนที่เราไม่ชอบนะครับ แน่นอนนะครับเราสามารถซ่อนความรักได้ 우린 서로 사랑하는 관계를 가지고 서로 만나고 있지요. คือเราสามารถนะครับเจอคนที่เรารักกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนที่เรารักกันได้ 로마서 12장 10절에서 이렇게 말합니다. ก็ในพระคัมภีร์โรมนะครับเบอร์ที่12ข้อ10บอกอย่างนี้ว่า 우리 가족인 우리 서로는 서로 다정하게 대해주세요. หมายความว่าคือครอบครัวของพระเจ้านะครับให้เรานะครับคือรักกันให้เกียรติกันนะครับ 다정하게 대하는 걸 저는 활짝 웃어주라고 바꾸고 싶습니다. เราสามารถพูดอย่างนี้ก็ได้ในข้อนั้นว่าให้เรานะครับเจอกันคนที่เป็นพี่น้องในประกฤษนะครับให้เรายิ้มกันและกันนะครับ 하나님의 가족으로 우리가 만납니다. 어떻게 하면 좋을까요? เมื่อเราเป็นครอบครัวในพระเจ้านะครับเราเจอกันแล้วเราทำอะไรกันนะครับ 네, 활짝 웃어주세요. นั่นคือการยิ้มที่แบบน่ารักนะครับ 자, 우리 한나, 카리스, 에덴이 생각하면 여기 내 앞에 있다고 한번 생각해 보세요. ถ้าเราคิดถึงฮันนาเอเดนแล้วก็คาลีนะครับที่อยู่ที่เราเห็นทุกวันเลยนะครับ 에덴이를 만났어. 가장 먼저 뭐 하지요, 우리가? เมื่อเราได้เห็นเอเดนเข้ามานะครับ เมื่อเราเห็นเอเดนแล้วเราทำอะไรกับเอเดนนะครับ 에덴아 하고 웃어주지요. เราก็จะไปหาเอเดนแล้วก็ยิ้มให้เอเดนเลยนะครับ 반가울 때 사랑하는 마음이 있을 때 감출 수가 없습니다. เพราะว่าเราชื่นชมยินดีแล้วเรามีความรักที่อยู่ภายในของเราแล้วความรักนั้นนะครับไม่สามารถซ่อนได้ต้องแสดงออกมานะครับ 카리스 하고 이렇게 웃어주잖아요. แล้วก็จะยิ้มใส่ให้คาลีด้วยนะครับ 그게 우리의 마음을 사랑을 표현하는 우리의 방법입니다. นี่คือเป็นวิธีการในการแสดงความรักที่อยู่ในภายในตัวเรานะครับ 우리 오늘부터 교회에서 만나요. 그럼 우리 어떻게 할까요? ก็ในวันนี้นะครับเมื่อเรามาคริสตจักรเราเจอกันเราแสดงสิ่งกันและกันอย่างไรบ้างนะครับ 웃어주세요. ให้เรายิ้มนะครับ 반갑게 웃으면서 우리 서로 인사해요. คือให้เรายิ้มซึ่งกันและกันนะครับ 하나님의 가족, 예수님의 교회인 우리는 활짝 웃으면서 서로 만나는 겁니다. เพราะฉะนั้นที่เราเป็นครอบครัวของพระเจ้านะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เมื่อเราเจอกันคือเราต้องยิ้มให้กันและกันนะครับ 우리 로마서 12장 10절에 첫 번째 다정하게 형제의 사랑으로 다정하게 대해주세요 나오지요. ก็ถ้าเราดูในพระคัมภีร์โรมบทที่9ข้อที่10นะครับคำแรกที่บอกนะครับคือจงรักกันพี่น้องนะครับ 뒷부분에 보면 서로 존경하기를 먼저 하세요 이렇게 나옵니다. แล้วก็ต่อมาก็จะบอกว่าให้เรารับใช้สิ่งกันและกันนะครับ 존경하는 거 어떻게 하는 거죠? คำว่ารับใช้สิ่งกันและกันนะครับไม่ความหมายว่าอย่างไรนะครับ 존경한다는 건 예의 바르게 대하는 거랑 비슷한 것 같습니다. คำว่าการรับใช้สิ่งกันและกันนะครับคือการที่มีมารยาทให้สิ่งกันและกันนะครับ 아무렇게나 말하거나 욕을 하거나 이런 말은 하지 않을 것 같습니다. เราจะไม่พูดคำที่เป็นคำด่าหรือว่าคำที่ไม่ให้เกียรติเลยนะครับ
조심해서 말하고 예의 바르게 대하는 거 존경하는 마음이라고 생각했습니다. แล้วเราก็จะพูดโดยการที่มีมารยาทแล้วก็พูดที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเลยนะครับ 우리가 아잔산선 대할 때 어떻게 하는지 생각해 보세요. ถ้าเราได้เจอกับอาจารย์ซันเซิร์นนะครับเราให้เราคิดถึงรูปภาพนะครับ 존경하는 마음을 담고 손을 모으고 인사를 하지요. เพราะฉะนั้นเมื่อเราในใจของเรานะครับ เราก็จะแสดงความที่เราเก็บไว้สำหรับอาจารย์ซันเซิร์นนะครับ เราก็จะไหว้เขานะครับ 우리 아잔산선을 존경하는 마음을 담아서 그렇게 인사로 존경을 표현합니다. เพราะฉะนั้นเราก็แสดงออกมาโดยการที่อินซาไปถึงอาจารย์นะครับ 첫 번째, 하나님의 가족으로 예수님의 교회로 우리가 할 수 있는 일은 환하게 웃어주고 예의 바르게 존경하는 마음으로 인사하는 겁니다. วิธีการในการดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้านะครับคืออันดับแรกเมื่อเราเจอคนที่อยู่ในพี่น้องนะครับที่อยู่ในพี่น้องของพระเจ้านะครับคือเราต้องยิ้มให้กันและกันนะครับ 네. 자, 두 번째 말씀 같이 한번 볼까요? 에베소서 4장 15절 말씀입니다. ให้เราดูในพระคัมภีร์เอเฟซัสนะครับเบอร์ที่4ข้อที่16นะครับ 한국어로 먼저 읽고 태국어로 읽겠습니다. 자, เราจะอ่านภาษาเกาหลีแล้วก็คอยอ่านภาษาไทยนะครับ 에베소서 4장 15절 말씀. 오직 사랑 안에서 진리를 말하며 우리가 모든 일에 성장하여 그에게 이르리니 그는 머리시며 곧 그리스도시니라. ให้เราดูภาษาไทยนะครับ เราอ่านด้วยกันนะครับ3 4แต่เรายึดถือความจริง 아멘. 우리는 영입니다. คือเราเป็นวิญญาณนะครับ 아버지 하나님도 영이십니다. แล้วพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเรานะครับพระองค์ก็เป็นวิญญาณ 말씀도 영입니다. แล้วพระคำที่เรามีนะครับนั้นก็เป็นวิญญาณ 영인 우리는 말씀대로 생각하고 말하고 행동하는 일이 자연스럽습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราคิดว่าทุกอย่างเป็นวิญญาณนะครับการแสดงออกของเรานะครับก็จะไปแบบธรรมชาติเลยนะครับ 영인 우리는 말씀대로 생각하고 말하고 행동하는 것이 진짜 우리입니다. เพราะฉะนั้นนะครับคือการที่เราทำตามเราใช้ชีวิตในไฟวิญญาณได้นะครับนั่นคือเป็นชีวิตที่เราเป็นลูกของพระเจ้า 말씀이 영이고 우리도 영이니까 공부하지 않아도 우리가 자연스럽게 말씀대로 살 수 있을까요? เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเป็นวิญญาณประคำของพระองค์ก็เป็นวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราไม่ได้เรียนรู้ก็ตามนะครับแน่นอนเราก็ต้องเติบโตหรือว่าใช้ชีวิตแบบไฟวิญญาณเลยนะครับ 아닙니다. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับคือเราใช้สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ 말씀도 영이고 우리가 영인 것이 맞지만 공부하지 않고 자연스럽게 영적으로 탁월하게 살 수 없습니다. คือไม่ความหมายว่าพระคำของพระเจ้านะครับเป็นวิญญาณเราก็เป็นวิญญาณก็จริงนะครับแต่ถ้าเราไม่ยอมเรียนรู้นะครับเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้ตามธรรมชาติที่พระองค์จัดมาได้เลยนะครับ 왜 그러냐면 우린 영인데 혼을 가지고 있고 몸 안에 살고 있기 때문에 그렇습니다. ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคือเราเป็นวิญญาณก็จริงนะครับแต่เราก็มีจิตใจและก็มีร่างกายด้วยนะครับ 우리가 거듭났을 때 우리의 영은 완벽하고 완전합니다. เมื่อเราได้ต้อนรับพระคริสต์เจ้านะครับคือวิญญาณของเรานะครับได้รับความสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเลยนะครับ 우리의 영은 완전하게 거듭났습니다. 맞습니다. แล้วก็ความจริงนั้นคือเมื่อเราได้ต้อนรับพระเจ้านะครับพระคริสต์เจ้านะครับคือวิญญาณของเรานะครับคือสมบูรณ์แบบนะครับ 그런데 거듭났을 때 우리가 10살, 30살, 50살, 60살이라면 우리는 10살만큼, 50살만큼 다양한 정보와 지식을 갖고 있습니다. แล้วเมื่อเราได้บังเกิดใหม่นะครับคือเราเปรียบเสมอในชีวิตที่มี10 ขวบแล้วก็ถึง50 100นะครับแต่ว่า
เราจะใช้ชีวิตตามเราจะใช้ชีวิตตามความที่เราบังเกิดไม่ได้นะครับคืออยู่ในข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ 영인 말씀을 잘 모를 때 혼의 정보로 살아갑니다. เหมือนเราได้บังเกิดใหม่นะครับเราไม่มีข้อมูลไฟวิญญาณนะครับเราจะใช้ชีวิตตามจิตใจนะครับ 그래서 영의 탁월함을 나타낼 수가 없습니다. เพราะฉะนั้นนะครับวิญญาณที่สมบูรณ์แบบของเรานะครับไม่สามารถแสดงออกมาได้ 그래서 우리가 공부하는 세가족반, 양육반, 고백기도, 방언기도가 아주 중요합니다. ก็ในคริสตจักรของเรานะครับก็จะมีสิ่งที่สำคัญสอนเพื่อให้เราเติบโตได้นะครับหนึ่งคือเป็นหลักความเชื่อแล้วก็ศิลาความเชื่อแล้วก็มีเจมเมแล้วก็มีการคำสารภาพของคนที่ถูกสั่งใหม่ด้วยนะครับ 말씀에서 말하는 내가 누구인지 계속 말씀을 공부합니다. 말씀을 듣습니다. 말씀을 연구하고 그 말씀대로 자꾸 고백하는 거 너무 중요합니다. สิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อเราได้บังเกิดใหม่นะครับการที่เราใคร่ครวญแล้วก็ศึกษาแล้วก็แสวงหาพระคำของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 이렇게 말씀이 자꾸 나에게 들어왔을 때 이제 내가 그 말씀대로 내 생각을 바꾸고 말을 바꿀 수 있습니다. เหมือนข้อมูลของพระเจ้านะครับได้เข้ามาข้อมูลที่ถูกต้องของพระเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของเรามากเท่าไหร่นะครับคือเราสามารถเปลี่ยนคำพูดการกระทำของเราได้ 말씀대로 생각이 바뀌어야 말도 바뀌고 말씀대로 생각이 바뀌어야 행동과 선택도 달라집니다. เหมือนความคิดของเรานะครับเปลี่ยนตามประคำของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นการพูดของเราก็เปลี่ยนตาม หลังจากนั้นการกระทำของเราก็เปลี่ยนตามประคำของพระเจ้าเลยนะครับ 그래서 말씀하는 것이 중요하다고 다시 한번 말씀드립니다. เพราะฉะนั้นการเข้าใจถึงประคำของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 말씀대로 내 생각과 말과 행동이 바뀌었다면 이제 진짜 나는 하나님의 자녀로 삽니다. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราคิดตามพูดตามแล้วก็กระทำตามประคำของพระเจ้านะครับแน่นอนคือเราเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริงได้ 한 번에 순식간에 일어나는 일이 아닙니다. มันไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ 계속 공부하고 계속 바꿔나가는 성장하는 자라는 과정이 필요합니다. คือเราต้องการตอนคันในการที่เติบโตแล้วก็ใช้เวลานะครับ 너무 중요한 한 가지 사실이 있습니다. มันมีสิ่งที่สำคัญนั้นคือมีหนึ่งนะครับ 하나님이 우리를 사랑하시고 우리 아버지이시라는 겁니다. คือให้เราคิดว่าพระเจ้านะครับรักเราแล้วก็พระองค์นะครับรักเราเหมือนลูกแล้วก็พระองค์ตั้งใจว่าพระองค์เองเป็นพ่อของเรา 아잔산선이 다문화 가정이 함께 모인 곳에서 이렇게 말씀해 주셨습니다. ก็อาจารย์ชันเซินนะครับเหมือนได้รวมตัวกับครอบครัวที่แต่งงานกับคนเกาหลีนะครับเขาได้พูดอย่างนี้ว่า 사랑하는 사람을 만나서 결혼하는 것도 너무 좋아요. ก็สิ่งที่สำคัญแล้วก็มีความหมายที่สุดนะครับคือคนที่รักกันแล้วก็ได้เจอกันแล้วก็แต่งงานกันนะครับ 그런데 사랑하는 사람과 같이 만나서 자녀를 낳아 보니까 정말 너무 좋습니다. แล้วยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อเราได้แต่งงานกับคนที่เรารักนะครับเมื่อเรามีลูกนะครับก็ยิ่งมีความสุขนะครับ 자녀의 얼굴만 봐도 좋습니다. คือเราสามารถมองเห็นหน้าของลูกเราได้ 자녀가 웃으면 같이 웃게 되고 그리고 정말 행복합니다. เมื่อเรามองเขายิ้มนะครับเราเป็นพ่อแม่นะครับยิ่งมีความสุข 열심히 일할 수 있는 힘이 생깁니다. แล้วก็ยิ่งทำให้เรามีแรงในการที่เราทำงานนะครับ 내 자녀가 나에게 뭘 해줬을까요? 내 자녀가 나에게 뭘 해줬을까요? เพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับจะทำยังไงกับลูกของเรา 그냥 응애하고 울기만 했다고 합니다. คือลูกของเรานะครับเขาทำอะไรได้นะครับคือทำแค่ร้องไห้ได้อย่างเดียวนะครับ 그런데 아버지의 마음은 자녀가 울어도 웃어도 너무 사랑스럽고 너무 좋습니다. แต่ว่าจิตใจของคนพ่อกับคนแม่นะครับไม่ว่าเขาร้องไห้ก็ตามนะครับยังรักเขาเหมือนเดิมนะครับ 이 아버지의 사랑이 하나님의 사랑과 똑같습니다. ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนะครับคือเช่นเดียวกันกับความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทุกคนนะครับ 하나님이 오늘 우리를 바라보시고 너무 좋아하십니다.
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์มองมาเราทุกคนนะครับพระองค์มีความสุขมาก 얼굴만 봐도 행복합니다. แค่เห็นใบหน้าของเราก็มีความสุขนะครับ 울어도 행복합니다. ไม่ว่าเราร้องไห้พระองค์ก็ยังมีความสุข 울어도 예쁘고 웃으면 더 예쁘고 ไม่ว่าร้องไห้ก็ยังดูสวยงาม ถ้าเรายิ่งยิ้มนะครับพระองค์ก็ยิ่งมีความสุขเลย 하나님이 우리를 사랑하십니다. เพราะว่าพระองค์นะครับทรงรักเรานะครับ 하나님은 우리를 위해 모든 걸 이미 준비하셨습니다. พระองค์มีสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมสำหรับเราเรียบร้อยนะครับ 우리를 위해 다 예비하시고 다 준비하시고 우리가 그렇게 자라는 모습을 보고 싶어 하십니다. นั่นคือพระองค์อยากให้เรานะครับเติบโตตามสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมไว้นะครับ 우리 존재만으로도 우리를 사랑하시는 하나님이 우리 안에 있습니다. แล้วก็ในความรักที่สมบูรณ์แบบที่ในชีวิตนั้นนะครับคืออยู่ในชีวิตของเราแล้วนะครับ 하나님이 나를 사랑하는 아버지인 걸 알면 너무 좋지요. สิ่งที่สำคัญแล้วดีที่สุดนะครับคือเราต้องรู้ว่าพระองค์รักเรานะครับ 생각만 해도 나를 사랑하시는 하나님을 생각만 해도 너무 좋지요. แค่คิดก็ตามนะครับคิดว่าพระองค์รักเรานะครับก็จะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีขึ้นเลยนะครับ 그런데 말씀을 모르면 하나님이 어떤 분인지 모르면 좋을까요? แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าประคำคืออย่างไรแล้วก็พระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเรานะครับพระองค์มีลักษณะอย่างไรนะครับ นั่นคือมันไม่ดีเลยนะครับ 얼마나 좋은지 잘 모릅니다. คือหมายความว่าคือเราไม่สามารถรู้ว่าพระองค์สิ่งสวยงามของพระองค์นะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ 말씀에서 말하는 내가 누군지를 모른다면 그렇게 살 수 없습니다. ถ้าเราไม่รู้จากพระเจ้าว่าพระองค์มองว่าเราเป็นใครพันทางประคำของพระเจ้านะครับชีวิตของเราไม่มีความหมายนะครับ 말씀에서 내가 뭘 가졌다고 말하는지 모른다면 아무것도 누리면서 살 수가 없습니다. ถ้าเราไม่รู้ว่าพระองค์บอกว่าพระองค์คิด 예, 말씀에서 말하는 내가 뭘 가졌는지 모르면 그렇게 살 수 없습니다. ถ้าเราไม่รู้ว่าพระองค์นะครับเราเป็นลูกของพระองค์แล้วเรามีอะไรที่พระองค์จัดเตรียมไว้นะครับนั้นชีวิตในการที่ดำเนินชีวิตของเรานะครับไม่มีความหมาย 말씀에서는 이렇게 말합니다. พระคำได้บอกอย่างนี้ว่า 나는 탁월합니다. พระองค์บอกว่าถ้าเราต้องบอกตามพระคำของพระองค์ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เป็นเลิศนะครับ 나는 승리자입니다. เพราะว่าพระองค์บอกว่าเราเป็นผู้ที่มีชัยชนะเสมอ 나는 믿음을 가지고 있습니다. เราก็บอกว่าข้าพเจ้ามีความเชื่อ 나는 모든 것을 할 수 있는 은혜를 가진 자입니다. เราก็บอกว่าข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าพระองค์ได้ประทานพระคุณนั้นมาแล้ว 아멘. 말씀을 알면 이렇게 삽니다. เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักพระคำของพระเจ้านะครับเราสามารถใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ 모르면 살 수 없습니다. ถ้าเราไม่รู้นะครับเราใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ 말씀에서 우리는 예수님처럼 탁월하게 살 수 있다고 말합니다. พระคำของพระเจ้าได้บอกว่าเราสามารถใช้ชีวิตที่เป็นเลิศเหมือนพระเจ้าได้ 두 번째 말씀 다시 한번 읽어볼까요? 에베소서 4장 15절. ให้เราอ่านพระคัมภีร์เอเฟซัสอีกครั้งนะครับอ่านด้วยกันนะครับ3-4 아멘. 머리이신 예수 그리스도와 우리는 똑같이 자라고 성장합니다. คือการเติบโตของเรานะครับคือให้เติบโตไปถึงพระเจ้าที่พระองค์เป็นศีรษะของเรานะครับ 예수님이 하신 그 일을 지금 나도 할 수 있습니다. ให้เราคิดว่าสิ่งที่พระองค์เคยทำมานะครับเราก็สามารถทำได้ 예수님이 이루신 기적을 내 삶에서 내가 이루면서 살 수 있습니다. แล้วก็การอัศจรรย์ที่พระองค์ทำในประวัติศาสตร์นั้นนะครับคือเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราได้ 아멘. 예수님이 머리이시고 교회는 예수님 그리스도의 몸인 교회입니다. เหมือนพระเจ้านะครับเป็นศีรษะของเรานะครับเราเป็นคริสตจักรของพระองค์คือเป็นตัวของพระองค์เลยนะครับ 우린 예수님처럼 오늘도 날마다 성장해 갑니다. คือเราสามารถเติบโตแต่ละวันไปด้วยนะครับเพื่อให้เราเติบโตไปถึงเหมือนพระเจ้าได้นะครับ 성경에서 예수님이 하신 모든 일들을 아는 만큼
우리는 오늘도 살 수 있습니다. แล้วคนที่ไม่รู้จักพระคำของพระเจ้านะครับเขาสามารถใช้ชีวิตตามสิ่งที่เขารู้ได้เท่านั้นนะครับ 아멘. 예수님의 치유가 오늘 내가 할 수 있는 일입니다. แล้วการรักษาโรคนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ 예수님의 승리가 예수님의 탁월함이 오늘 나의 승리와 탁월함입니다. แล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่มีชัยชนะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นผู้ที่มีชัยชนะเช่นเดียวกันนะครับ 하나님의 가족, 예수님의 교회로 부르신 우리는 그렇게 살고 있습니까? เมื่อเราเรียกว่าเราเป็นครอบครัวในพระเจ้าเป็นคริสเตียนในพระเจ้านะครับเราสามารถใช้ชีวิตอย่างนั้นได้นะครับ 아멘. 우리 믿음으로 다시 한번 아멘이라고 말하겠습니다. 아멘. ถ้าเราพูดคำว่าอาเมนด้วยความเชื่อนะครับ3 4 아멘. 우리는 하나님의 가족, 예수님의 교회로 탁월한 삶을 사는 자입니다. เพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้าเราสามารถใช้ชีวิตที่เป็นเลิศได้ 아멘. 하나님 아버지의 사랑 가운데 사는 법. 첫 번째, 환하게, 밝게 웃어주면서 서로 존경을 표현하는 겁니다. วิธีการดำเนินชีวิตนะครับในความรักของพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเรานะครับอันดับแรกนะครับคือการให้เรารับใช้สิ่งกันและกันด้วยการยิ้มให้กันและกันนะครับ 두 번째, 예수님처럼 성장해서 우린 말씀대로 말하고 생각하고 선택하는 일을 하는 겁니다. ที่สองนะครับให้เราเลือกแล้วคิดว่าเรานะครับสามารถเติบโตแต่ละนิดละน้อยนะครับเหมือนพระเจ้าได้ 하나님은 우리를 하나님의 가족으로 부르셨습니다. เพราะฉะนั้นให้เราเลือกว่าตัวเองนะครับเป็นครอบครัวของพระเจ้า 하나님은 우리를 예수님의 교회로 부르셨습니다. เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นคริสตจักรของพระเจ้า 이렇게 말해볼까요? 부르신 그 모습 그대로 사는 것입니다. คือให้เราพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับคือการเลือกการทรงเลือกนะครับนั่นคือการทรงเลือกของพระเจ้านั้นนะครับคือทำให้เราสามารถใช้ชีวิตเหนือโลกนี้ได้ 부르심은 사는 것과 같은 것입니다. เพราะฉะนั้นนะครับการทรงเลือกของพระเจ้านะครับคือเปรียบเสมอการที่เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับ 하나님의 가족으로 부르셨으므로 우린 하나님의 가족으로 삽니다. เมื่อพระองค์เรียกว่าเราเป็นครอบครัวของพระองค์นะครับคือแน่นอนนะครับเราเป็นคริสตจักรหรือเป็นตัวของพระจิตเจ้านะครับ 예수님의 멋진 교회로 우리를 부르셨으므로 우리는 교회의 모습으로 사는 것입니다. เพราะฉะนั้นเหมือนประคำบอกว่าเราเป็นคริสตจักรที่เป็นเลิศของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ชีวิตที่เป็นเลิศนั้นได้ 아멘. 우리의 인생의 여행 태어나고 지금 열심히 잘하시고 열심히 일하시고 자라가는 중이잖아요. 이 일이 진행되고 결국은 우리가 하나님께로 다시 가는 그 날이 올 때 우리는 생각하게 될 겁니다. เพราะฉะนั้นให้เราคิดว่าการเดินทางในชีวิตของเรานะครับตั้งแต่เราเกิดแล้วก็เติบโตแล้วก็ถึงความตายของเรานะครับคือเราใช้ชีวิตให้คิดถึงแผ่นดินบ้านแท้จริงของเรานั้นคือเป็นสวรรคสถานนะครับ 하나님의 가족으로 행복했어. ให้เราใช้ชีวิตที่เป็นครอบครัวของพระเจ้าให้มีความสุขนะครับ 예수님의 교회로 탁월하게 승리하는 삶을 살았어. ให้เราใช้ชีวิตด้วยชัยชนะเสมอนะครับเพราะเราเป็นคริสตจักรของพระองค์เอง 정말 행복한 여행 잘 보냈어. เพราะฉะนั้นคือสามารถให้เรานะครับเดินทางในชีวิตนี้อย่างมีความสุขได้ 그리고 우리 하나님을 만나서 영원히 행복한 그 나라에서 함께 사는 것입니다. แล้วก็เหมือนพบกับพระเจ้านะครับเราสามารถเดินทางในความสุขที่เป็นนิรันดร์การได้ 우리가 우리 고향으로 다시 돌아갈 때, 천국으로 다시 돌아갈 때 우리 모두가 행복한 여행이었고 정말 좋았습니다 하고 고백하는 여러분이 되기를 축복합니다. อยากให้พี่น้องสารภาพกับตัวเองว่าคือการที่เรานะครับเดินทางในโลกใบนี้นะครับในการเดินทางในชีวิตของเราก่อนที่เรากลับไปบ้านเกิดหรือว่ากลับไปสวรรค์ของเรานะครับให้เรานะครับใช้ชีวิตให้มีความสุข 아멘. 우린 그렇게 살 것입니다. 오늘 그렇게 살아갈 것입니다. เพ 아멘. ราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ 아멘. 함께 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 아버지,
하나님은 우리를 사랑 가운데로 부르셨습니다. ព្រះបិតាខอบគុណព្រះអង្គที่พระองค์เรียกให้เรามาใช้ชีวิตในความรักของพระองค์ 하나님은 우리를 사랑하는 가족으로 부르셨습니다. ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เรียกว่าเราเป็นครอบครัวของพระองค์เอง 나는 하나님의 아들이고 나는 하나님의 딸입니다. แล้วข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นลูกชายและลูกหญิงของพระองค์ 나는 하나님과 함께 오늘도 행복하게 살고 있습니다. แล้วตั้งแต่วันนี้จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพระองค์ตลอดไป 하나님은 예수님을 통해서 나를 구원하셨습니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้ข้าพเจ้าได้รับความรอดพันทางพระสิทธิ์เจ้า 하나님은 예수님을 통해 구원한 나를 예수님의 교회로 부르셨습니다. ขอบคุณพระองค์ที่เรียกข้าพเจ้าที่ได้รับความรอดพันทางพระสิทธิ์เจ้ากลายเป็นคริสตจักรของพระองค์ 하나님의 가족과 교회인 나는 사랑으로 행합니다. ข้าพเจ้าจะกระทำและใช้ชีวิตด้วยความรักที่เป็นคริสตจักรของที่เป็นครอบครัวของพระองค์ 사랑으로 서로를 대합니다. แล้วก็มองสิ่งกันและกันด้วยความรักของพระองค์ 만날 때 환하게 웃으며 인사합니다. แล้วก็ยิ้มสิ่งกันและกันเมื่อเราได้พบกัน 존경하는 마음을 담아서 인사합니다. แล้วก็รับใช้สิ่งกันและกันด้วยความรักโดยการยิ้มต่อกันและกัน 그리고 하나님의 말씀을 나는 잘 공부하겠습니다. แล้วจะศึกษาประคำของพระองค์มากขึ้นเพื่อให้รู้จักพระองค์มากขึ้น 하나님의 말씀을 잘 듣고 내 생각을 바꾸겠습니다. เพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ฟังประคำของพระองค์มากเท่าไรความคิดของข้าพเจ้าได้เปลี่ยนเท่านั้น 말씀대로 생각을 바꾸고 말을 바꾸겠습니다. เพราะว่าเมื่อความคิดได้เปลี่ยนแปลงตามประคำของพระเจ้าคำพูดก็เปลี่ยนตามประคำของพระเจ้า 말씀대로 믿음의 선택을 하겠습니다. ข้าพเจ้าได้เลือกทุกสิ่งโดยความเชื่อพันทางประคำของพระองค์ 하나님의 가족과 교회로 부르신 우리 모두의 삶에 기적이 넘칠 것입니다. เราเชื่อว่าการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในพ้นในชีวิตของเราแต่ละวัน 하나님의 가족과 교회로 부르신 우리 모두의 삶에 탁월함이 가득합니다. แล้วก็ในชีวิตที่เราเป็นครอบครัวของพระองค์นั้นชีวิตของเราจะเป็นเลิศเสมอไป 하나님의 가족과 교회로 부르신 우리의 모든 삶에 승리가 가득합니다. 할렐루야. ชีวิตของเรานะครับที่เป็นลูกของพระองค์ที่เป็นครอบครัวของพระองค์นั้นคือมีแต่ชัยชนะเสมอไป 우리는 사랑 안에서 삽니다. เราใช้ชีวิตในความรัก 아버지의 사랑을 받으면서 살고 있습니다. คือเราได้รับความรักจากพระบิดาอย่างเต็มล้น 우린 서로 사랑하면서 살고 있습니다. เราใช้ชีวิตโดยการรักซึ่งกันและกัน 정말 너무 멋지고 아름답습니다. เป็นสิ่งที่สวยงามและก็เป็นเลิศมาก 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระบิดา 예수님의 이름으로 축복하며 기도합니다. อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระสิทธิ์เจ้า 아멘. เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ